ขี่ที่มากวนครับก็ซอยเขาพ่อบาทเรื่องกินขนาดและพอต้องออกปากส่วนสายตาสอดส่องหาแต่มองได้มวลพัดดูล้วนขวดเป็นแขกบ่ได้รับเชิญวางตัวหน้าสารระเสริญแต่เงินบ่จุกน้ำมูอันที่สูอินยังสูกูสิหอเมื่อบาทกี่ทีมากวนกี่ทีมากวนผัวผู้ใดอาศัยผัวหนาดาเสียงดังเพื่อสร้างความสนใจวางมายิ่งใหญ่แบบนักวิชาการค่อยเสียงตาน้อยเพิ่งเหล่ายาอาหารจอบผ่าเต็มการในมือมีถุงกอบแก๊บตัวเพื่อการลอยท้อแวบเมื่อนี้ขอโตก่อนเดินเรานี่กินต่ออยู่เหรอขอไปกินต่อกับเมียที่มากวนที่มากวนนิสัยล้วนนิสัยเสียสีทุกได้หอบฝากเมียแต่เงินเจ้าของบาทเดียวบ่ให้เมียมีลาดีเลียถามวนเงินบุกเรื่องน้ำใจละบ่ต้องไปเฝ้าหาเพื่อนหน้าไหนบ่ได้แอบของกูเฝ้าอยู่ฟ้าวางท่าซื้อมีชีวิตอยู่ได้ย้อนของฟรีที่มากวนที่มากวนนิสัยล้วนเกิดมามวนดีที่มากวนที่มาบวชนิสัยล้วนแล้วมันสมทวนบ่สูงดนตรีขึ้นกะลุกฟอดเขามูตั้งวงเรากะมาบันคอนแนวกินแนวแก้มกะแก้มได้แก้มดูบ่สนใจโมเขาสิได้กินบ่กินพอตัวก่อนเด้อครับแต่บ่มีค่ารถครับให้มีเงินให้ยืมแม่ที่มากวนที่มากวนนิสัยล้วนแต่เป็นนิสัยแย่ของบาทเดียวก็ให้เมียมีลามีเลียถามวนงานบุญน้ำใจละบ่ต้องไปเว้าหาเพื่อนหน้าไหนก็ได้แอมของกูเว้าอยู่ฟ้าวางท่าสวยรู้มีชีวิตอยู่ได้ย้อนของดีที่มากวนที่มากวนนิสัยล้วนเกิดมามวนดีที่มากวนที่มากวนนิสัยล้วนแล้วมันสมควรบ่สูงดนตรีกินกะลุกพรขวัญข่าวมูตั้งวงเรากะมาละก็ละมูแนวกินแนวแก้มได้แก้มดูบ่สนใจมูเขาสิได้กินบ่กินจนหากแล้วก็พอตัวก่อนเยอะครับแต่บ่ที่คารถครับให้มีเงินให้ยื